เจอกันอีกแล้วจ้ากับการเรียน AI กับช่าง Neura Illustration เย้ มาเดี๋ยวจะมาสอนทำคูปองเก๋ๆแบบนี้กัน เริ่มเลย ไป
ขอบคุณค่ะบายเจอกันอย่าลืมติดตามด้วย